การปีนไต่สูงไม่ใช่เรื่องที่ผิดการยืนอยู่บนที่ราบเพราะมันก็ไม่อาจสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าได้โดยธรรมชาติแล้วผู้นำเกิดมาเพื่อปีนไต่ครับพูดได้ง่ายๆก็คือหากเราต้องการอำนาจต้องการความสำเร็จที่มันมากขึ้นมันคือเรื่องปกติผู้นำก้าวร้าวรุกคืบผู้นำเป็นมนุษย์ริเริ่มสร้างสรรค์ผู้นำมองเห็นโอกาสใหม่ๆก่อนผู้อื่นเสมอผู้นำส่วนใหญ่อาจจะชื่นชอบการแข่งขันด้วยซ้ำการปีนไต่สูงอาจจะอยู่ในสายเลือดของพวกเขาผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสำหรับราคาบัตร Super Early Bird 19,900 บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @thelibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระวันนี้เราจะมาพูดถึงกฎทองของความเป็นผู้นำกันครับทุกท่านยังจำได้ไหมครับหากผมย้อนกลับไปแนะนำตัวเองในตอนเด็กหรือตัวเองในอดีตผมจะแนะนำให้ตัวเองศึกษาทักษะนี้ครับและผมเชื่อครับในอนาคตต่อจากนี้คุณผู้ฟังจะประสบความสำเร็จมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นมีผู้ตามมากขึ้นท่านจะรู้สึกโดยอัตโนมัติครับว่าความเป็นผู้นำคือเรื่องที่ควรฝึกตั้งแต่เนิ่นๆครับเรื่องนี้สำคัญมากในกฎ The Law of Lead ครับความสำเร็จของเราจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าระดับความเป็นผู้นำหรือภาวะผู้นำของเราเองก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกท่านลองมา reflect กับตัวเองครับภาวะผู้นำที่ดีเป็นยังไงครับลองดูภาพที่ผุดขึ้นมาในความคิดของท่านนะครับมันบอกอะไรหลายอย่างมากคนที่มีภาวะผู้นำที่ดีหรือมีความเป็นผู้นำที่สูงเขาจะต้องเป็นยังไงครับและถ้าให้ผมเดานะครับเขาจะต้องรับฟังผู้อื่นคนคนนั้นอาจจะต้องพูดจาฉาฉานชัดถ้อยชัดคำหรือบางท่านอาจจะคิดว่ามีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้คนมีวิสัยทัศน์แล้วก็เก่งงานถูกทั้งหมดเลยครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าภาพที่ผุดขึ้นมาในความคิดของท่านมันคือภาพสะท้อนภาวะผู้นำที่ดีทีนี้เรามาดูตัวเราในปัจจุบันนี้กันเคยไหมครับเวลาเราต้องร่วมงานกับคนหลายๆคนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการความขัดแย้งได้หรือบางครั้งเราปฏิสัมพันธ์หรือสนทนากับใครสักคนแล้วเราก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายเหมือนไม่ค่อยจะจริงใจกับเราเคยไหมครับเรื่องปัญหาภาวะผู้นำครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆเพราะปัญหาคือเรามักจะไม่รู้ตัวนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ทุกท่านอยากจะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ท่านจะรู้โดยอัตโนมัติว่าท่านจะต้องพึ่งพาความสามารถของคนอื่นด้วยดังนั้นทักษะนี้จะพาให้ท่านประสบความสำเร็จไปได้ไกลมากครับเราเลยจะมาศึกษาเรื่องนี้กันแต่ละบทจะเปรียบเสมือนกฎแต่ละข้อถ้าเราเอาไปทำคุณผู้ฟังจะมีภาวะผู้นำเพิ่มขึ้นครับข้อที่1อันนี้จะเป็น mindset เรามาดูกันครับว่าเรามี mindset ที่ว่า
ยิ่งสูงยิ่งหนาวหรือเปล่าคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับถ้าหากผมบอกว่าหากคุณเป็นผู้นำหากคุณมีตำแหน่งที่สูงคุณจะยิ่งโดดเดี่ยวทุกท่านเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนครับกฎข้อแรกครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขียนลงไปว่าถ้ารู้สึกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแสดงว่าท่านกำลังมีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำครับนี่แค่ข้อแรกนะครับเรามาถอดรหัสกฎข้อนี้กันเราอาจจะเคยได้ยินครับว่าหากมีตำแหน่งที่สูงหากเป็นผู้นำเราจะโดดเดี่ยวคำกล่าวนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่ยังขาดภาวะผู้นำเท่านั้นครับพูดได้ง่ายๆก็คือหากผู้นำคนไหนก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเพราะกำลังอยู่ตำแหน่งที่สูงแสดงว่าเขากำลังขาดภาวะผู้นำครับเพราะความโดดเดี่ยวไม่ใช่ปัญหาของการครองตำแหน่งแต่เป็นเพราะบุคลิกภาพของคนคนนั้นเองดังนั้นความโดดเดี่ยวไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งแต่เป็นเรื่องของภาวะผู้นำ ดังนั้นจงเลิกคิดชิงครองตำแหน่งเพราะเลขหนึ่งเล็กเกินกว่าจะสร้างความยิ่งใหญ่ได้ข้อนี้สำคัญมากครับเราอยากรู้ว่าเรามีความเป็นผู้นำที่สูงหรือต่ำเราก็ดูได้ที่ความคิดของเราเองหากเราเชื่อว่าเรายิ่งอยู่สูงจะยิ่งโดดเดี่ยวแสดงว่าความเชื่อนั้นกำลังฉุดรั้งภาวะผู้นำของเราอยู่ลองเปลี่ยนดูครับเปลี่ยนได้ง่ายมาก หากเราปฏิสัมพันธ์หรือร่วมงานกับผู้อื่นด้วยการ synergize แปลภาษาไทยได้ก็คือความร่วมมือมากกว่าการแข่งขันเราจะไม่โดดเดี่ยวครับแล้วการที่เราจะร่วมมือกับผู้อื่นได้เราจะต้องไปด้วยทัศนคติของการเป็นผู้ให้ครับหากคนคนนี้มาร่วมงานกับเราเขาจะต้องเก่งขึ้นหากคนคนนี้มาทำงานกับเราเขาจะต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นหากคู่ค้าคนนี้มาร่วมงานเป็นพันธมิตรกับเราธุรกิจของเขาจะต้องก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นหรือหากเพื่อนร่วมงานหรือองค์กรนี้จ้างเราองค์กรนี้จะต้องเติบโตมากขึ้นจากการทำงานของพวกเราหากเรามีทัศนคติแบบนี้ครับเราจะโดดเดี่ยวได้อย่างไรจริงหรือไม่จริงครับ กฎข้อนี้สำคัญมากครับ หากเรายังไม่เข้าใจข้อนี้ ข้ออื่นๆจะไม่เกิดขึ้นครับ ทีนี้เรามาที่ข้อที่2จะมีคนคนหนึ่งครับในชีวิตนี้ที่เราเป็นผู้นำเขาได้ยากที่สุด เขาอาจจะดื้อที่สุด เขาอาจจะปรับปรุงได้ยากที่สุดด้วยในบางเวลา เพราะคนที่นำทางได้ยากที่สุดคนคนนั้นคือตัวเราเองครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันว่าบางทีตัวเราเนี่ยแหละครับคือคนที่นำได้ยากที่สุดและถ้าเรานำตัวเองได้ทำไมเราจะนำคนอื่นไม่ได้ถูกต้องไหมครับหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับธรรมชาติของมนุษย์มีอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกฎที่มนุษย์เองมักจะมองข้ามเราจะประเมินข้างทุกคนยกเว้นตัวเองย้ำอีกรอบนะครับเรามักจะประเมินตัดสินหรือวิจารณ์ผู้อื่นมากกว่าการที่จะกลับมาตรวจสอบตัวเราเองข้อนี้ความหมายจริงๆก็คือเรามักจะตัดสินผู้อื่นจากการกระทำแต่เรากลับตัดสินตัวเองด้วยเจตนามันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรามักจะเห็นข้อผิดพลาดหรือข้อด้อยของผู้อื่นแต่ในขณะที่ตัวเราเองเรากลับเห็นข้อด้อยเหล่านั้นน้อยเหลือเกินหากต้องการยกระดับความเป็นผู้นำครับเราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงถึงแม้มันจะดูเจ็บปวดในบางเวลาก็ตามกฎข้อนี้เกิดขึ้นจากช่วงเวลาที่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับได้ไปงานสัมมนาแล้วมีท่านหนึ่งถามมาว่าอะไรคือปัญหาที่ท้าทายและยากที่สุดในฐานะผู้นำเขาก็ตอบสั้นๆเลยครับมันคือการเป็นผู้นำตัวเองปัญหาในการนำตัวเองครับเป็นปัญหาที่ท้าทายและหนักอกที่สุดในภาวะผู้นำหากเราซื่อสัตย์เปิดเผยต่อตัวเองเราจะยอมรับได้ว่าคนที่นำทางยากที่สุดคือตัวเราครับดังนั้นผู้คนรอบข้างไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เราพ่ายแพ้หากไม่ชนะไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นเพราะตัวเรายอมพ่ายแพ้แล้วก็ถอนตัวเองและจริงๆนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็เข้าใจข้อนี้ดีอยู่แล้วแต่บางครั้งเราแค่ลืมครับ
เราลืมที่จะกลับมาโฟกัสตัวเองและเรากลับปล่อยให้ตัวเราไปโฟกัสความผิดพลาดของผู้อื่นดังนั้นเขาจึงแนะนำเอาไว้แบบนี้ครับต่อไปนี้คือหัวใจสำคัญในการนำทางตัวเองหากทุกท่านนำกฎนี้ไปใช้ท่านจะรู้เลยว่าทุกปัญหาหรือทุกโอกาสในชีวิตเราเนี่ยแหละครับเป็นคนสร้างมันขึ้นมาข้อที่ 1หากอยากเป็นผู้นำที่ดีเราต้องเรียนรู้การเป็นผู้ตามที่ดีให้เป็นครับหากอยากรู้ว่าเราจะเป็นผู้นำที่ดีได้หรือไม่ก็แค่ย้อนกลับไปมองตอนที่เราเป็นผู้ตามนั่นเองดังนั้นอารยธรรมมนุษยชาติตกอยู่ในห้วงเสี่ยงภัยอย่างใหญ่หลวงหากผู้นำที่มานำคนไม่เคยเป็นผู้ตามเลยข้อที่ 2พัฒนาวินัยกำกับตนเองครับสำหรับข้อนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเราทุกคนเป็นเหมือนจักรพรรดิปกครองชีวิตของตนเองเหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับกาลครั้งหนึ่งเฟเดริกมหาราชเดินไปในเขตชานเมืองเบอร์ลินครับมองเห็นชายชราเดินหลังตรงพึงพายสวนทางมาเฟเดริกมหาราชก็เลยโพล่งถามไปเลยครับท่านเป็นใครชายชราคนนั้นก็ตอบข้าเป็นพระราชาเฟเดริกก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาครับและก็เลยถามไปว่าท่านเป็นพระราชาหรือข้าขอถามหน่อยว่าเจ้าปกครองแคว้นใดชายชราคนนั้นก็ตอบกลับมาสั้นๆข้าไม่ได้ปกครองแคว้นใดทั้งสิ้นข้าปกครองตัวข้าเองแล้วท่านล่ะปกครองตัวท่านได้หรือยังนิทานเรื่องนี้ลึกซึ้งมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเขียนหนังสือ The Emperor of Life ด้วยดังนั้นจงหลีกห่างจากการตัดสินใจผิดๆเพราะตัวเราคือจักรพรรดิที่ต้องปกครองตัวเองและอย่าลืมนะครับตัวเราเนี่ยแหละครับคือดินแดนที่ปกครองได้ยากที่สุดหากเราทำในทางตรงกันข้ามเราจะสูญเสียการควบคุมเราจะพูดเรื่องที่ทำให้เราเสียใจในภายหลังและเราจะพาชีวิตตกต่ำจมในกองหนี้และความผิดพลาดนับไม่ถ้วนเหมือนเช่นที่คิงโซโลมอนกล่าวเอาไว้ครับคนรวยปกครองคนจนเพราะคนจนไม่ได้มีความคิดที่จะยกระดับสู่ความร่ำรวยนั่นเองเพราะเขาไม่ได้ปกครองตนเองครับหัวใจข้อที่ 3ฝึกความอดทนครับความอดทนอาจจะเป็นคำที่ดูซ้ำมากเลยแต่มันคือส่วนที่สำคัญมากครับในการนำตัวเองหนึ่งในคำกล่าวจากหนังสือเล่มหนึ่งครับเมื่อเราโตขึ้นเราจะสำเร็จมากขึ้นเราจะมีชื่อเสียงมากขึ้นและบางครั้งเราอาจจะโกรธง่ายเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองครับต่อไปเป็นหัวใจข้อที่ 4 seek accountability ครับสอหาจิตสำนึกร่วมรับผิดชอบหนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้ครับคนที่เป็นผู้นำตนเองได้ดีจะทราบความลับเรื่องนี้เขาจะไม่เชื่อใจตัวเองเพียงคนเดียวเพราะผู้นำที่ดีรู้ว่าอำนาจยั่วยวนใจอาจจะทำให้เขาเผลอไผลหรือหลงไปได้ง่ายหากคุณเป็นผู้นำและไม่ยอมรับเรื่องนี้คุณจะเจอปัญหาในภายหลังมันคือการหาจิตสำนึกร่วมรับผิดชอบนั่นเองอย่าเดินหน้าด้วยความมุทะลุอย่าเดินหน้าด้วยการไม่ฟังใครเลยเพราะเราจะกลายเป็นทาสของอำนาจโดยไม่รู้ตัวครับสำหรับ4ข้อนี้จะทำให้ท่านนำทางตัวเองได้ทีนี้เรามาดูกฎข้อที่ 3ผู้นำชั้นยอดคือนักฟังชั้นเยี่ยมครับเราจะมาพูดหนึ่งในทักษะที่ทำได้ยากที่สุดครับการฟังคุณต้องเข้าใจผู้คนก่อนจะนำเขาคนจะไม่สนเลยว่าท่านเก่งขนาดไหนท่านร่ำรวยขนาดไหนท่านมีอำนาจขนาดไหนจะไม่มีใครสนใจจนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าท่านใส่ใจพวกเขาขนาดไหนครับหากเราทำแบบนี้ได้เราจะเป็นผู้นำที่อยู่ในใจคนประเด็นอยู่ตรงนี้ครับการรับฟังจริงๆนะครับยากกว่าการพูดยากกว่าการสอนยากกว่าการโค้ชคนเสียอีกการฟังนะครับการฟังจริงๆหากเราฟังแล้วมีเรื่องที่จะโต้ตอบไปแล้วเราไม่ได้ฟังหากเราฟังแล้วเราคิดเรื่องอื่นในหัวเราไม่ได้ฟังหากเราฟังและเราทวนในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดไม่ได้เราไม่ได้ฟังและหากเราฟังใครสักคนและเราคาดคะเนความรู้สึกเขาไม่ได้เลย
ก็แสดงว่าเราไม่ได้ฟังการฟังมีหลายระดับมากครับแต่ระดับที่ลึกที่สุดก็คือการฟังที่เราสามารถตอบได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่มันคือการฟังไปถึงตัวตนของเขาครับคำถามก็คือเราได้ฟังใครจริงๆบ้างหรือเปล่าครับในชีวิตประจำวันบางทีนะครับเวลาเราสนทนากับคนอื่นเราอาจจะยังไม่ได้ฟังเขาเลยและแน่นอนครับคนที่สามารถฟังเราได้โดยที่ไม่ขัดมีน้อยมากจริงหรือไม่จริงครับจงรับฟังเสียงกระซิบเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องฟังเสียงกรีดร้องนั่นเองดังนั้นถ้าเราบอกว่าตัวเราเป็นคนฟังเก่งแสดงว่าเรากำลังประมาทเรื่องนี้ครับเพราะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอคนที่ฟังเก่งจริงๆยังรู้สึกเลยว่าการฟังเป็นอะไรที่เหนื่อยมากหากเราฟังใคร10 นาทีแล้วไม่เหนื่อยแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสจริงๆนั่นเองทีนี้เรามาดูกฎเหล็กข้อที่4ครับหากอยากรู้ประสิทธิภาพของผู้นำก็แค่ดูผู้ตามครับข้อนี้ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้นะครับหากอยากจะประเมินความสามารถของผู้นำในระดับผิวเผินอย่างแรกเลยก็คือผู้นำคนนั้นมีคนตามหลังมาบ้างหรือไม่แล้วการตามนั้นตามมาด้วยความภักดีหรือตามมาเพราะอำนาจข้อที่2หากอยากรู้ว่าผู้นำคนนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่ลองดูผู้ตามครับผู้ตามมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบ้างหรือไม่ตัวแปรที่3ผู้ตามชีวิตพวกเขายกระดับขึ้นหรือไม่ความสามารถศักยภาพของพวกเขาดีขึ้นกว่าเก่าบ้างหรือไม่และคำตอบที่4ครับผู้ตามประสบความสำเร็จหรือไม่จากการตามผู้นำคนนั้นเพียงแค่4องค์ประกอบนี้ครับก็ประเมินได้แล้วว่าตัวเราเป็นผู้นำที่ดีหรือเปล่าหรือคนที่เราคุยด้วยภาวะผู้นำอยู่ในระดับไหนดูผู้ตามครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะดูประสิทธิภาพของตัวเองก็ดูได้แบบนี้ครับท่านเคารพตัวเองหรือไม่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากหรือไม่หากเทียบกับตัวเองในปีที่แล้วชีวิตท่านยกระดับมากขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นจากการเรียนรู้จากการยกระดับนิสัยแต่ถ้าหากชีวิตเราไม่ได้ยกระดับขึ้นเลยแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้นำที่ดีของตัวเราเองครับและอีกข้อหนึ่งเราประสบความสำเร็จมากขึ้นบ้างหรือไม่ครับทั้งความฝันอาชีพการงานเป้าหมายชีวิตวิสัยทัศน์และการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาบ้างหรือไม่ครับถ้าคำตอบคือใช่ทั้งหมดเลยแสดงว่าตัวเราก็มีความเป็นผู้นำในระดับหนึ่งแล้วนั่นเองที่เหลือก็แค่ต่อยอดครับทีนี้เรามาดูกฎเหล็กข้อที่5จุดแข็งและโซนอำนาจจงมุ่งมั่นที่จะเล่นเกมในโซนเหล่านี้ครับกฎเหล็กของความสำเร็จผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนท่านอยากประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตไหมครับผมเชื่อว่าคำตอบคืออยากและกฎเหล็กข้อนั้นก็คือจงใช้จุดแข็งหรือพรสวรรค์ของตัวท่านในการพาตัวท่านไปถึงจุดนั้นครับไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จสูงสุดได้จากการเอาแต่กลบจุดด้อยของตัวเองถึงแม้ในตอนเด็กๆเรามักจะถูกบังคับให้เอาแต่กลบจุดอ่อนของตัวเองก็ตามแต่ในชีวิตจริงคนที่สำเร็จสูงสุดเขาใช้จุดแข็งของตัวเองแทบทั้งสิ้นครับมันจึงเป็นเป้าหมายสำคัญครับเป้าหมายในชีวิตของเราควรเชื่อมต่อกับฝีมือและพรสวรรค์หากเป้าหมายของเราไม่ได้เชื่อมต่อกับฝีมือหรือพรสวรรค์เลยรีบหาเป้าหมายใหม่ให้เจอครับหรือบางทีเราอาจจะยังไม่ได้พยายามกับเป้าหมายนั้นมากพอจนเราได้เอาพรสวรรค์มาใช้นั่นเองความสำเร็จครับต้องพึ่งพาจุดแข็งคำถามก็คือแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะรู้จุดแข็งของตัวเองผมจะนำโมเดลหนึ่งมานะครับเป็นโมเดลของ BHACS Big Hairy Audacious Goal หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Head Horse Concept
เป็นส่วนหนึ่งจากตำรา Good to Great นะครับผมอยากให้ทุกท่านลอง reflect กับตัวเองครับว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ในตอนนี้เข้ากับวงกลมทั้ง3วงนี้หรือเปล่าวงกลมวงที่1ครับ what you have deeply passion สิ่งที่เรามีความหลงไหลแบบ deep เลยนะครับหลงไหลมากๆครับอะไรคือสิ่งที่ท่านทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยที่ไม่มีใครมาบังคับท่านก็ยังอยากทำและรู้สึกว่าอยากจะยกระดับความสามารถนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกอันนี้คือวงกลมวงที่1จะเขียนออกมาก็ได้นะครับวงกลมวงที่2ครับอะไรคือสิ่งที่ท่านสามารถทำได้ดีเท่านั้นเลยครับสิ่งที่ทำได้ดีในที่นี้แน่นอนครับมันจะต้องพึ่งพรสวรรค์หรือพึ่งต้นทุนชีวิตในระดับหนึ่งด้วยยกตัวอย่างหากคุณผู้ฟังอยากเป็นนักฟุตบอลเราก็อาจจะต้องมีขามีร่างกายถูกต้องไหมครับแล้วก็มีการฝึกฝนและเรารู้ว่าหากเรามีองค์ประกอบเหล่านี้ครบเราก็สามารถทำให้ดีได้แล้วสิ่งที่คุณผู้ฟังกำลังทำอยู่ครับคือสิ่งที่ท่านสามารถทำให้ดีขึ้นได้หรือไม่หากวงกลมที่1และวงกลมที่2คำตอบคือใช่นะครับมาดูวงกลมที่3สิ่งที่ท่านทำอยู่โลกต้องการหรือไม่เพราะถ้าโลกไม่ต้องการครับมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่งานอดิเรกแต่ถ้าสิ่งที่ท่านทำและหลงไหลเป็นสิ่งที่โลกต้องการนั่นแหละครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่พาตัวท่านขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จสูงสุดได้เลยการหาจุดแข็งง่ายๆแค่นี้เองครับและผมเชื่อว่าหากเราหาดีๆเรายังไงก็เจอครับหรือบางทีเราอาจจะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยชอบในตอนเด็กก็ได้ชีวิตจะส่งมอบสัญญาณบางอย่างให้เรารู้เสมออยู่ที่ว่าเราจะมองหาหรือเปล่าเท่านั้นเองครับต่อไปเรามาดูกฎเหล็กของผู้นำข้อที่6ครับเป็นผู้ประสานไม่ใช่ผู้ปีนไต่ผมอยากให้เรามาดูกันครับว่าตอนนี้เรากำลังดำเนินชีวิตในการเป็นผู้ปีนไต่หรือผู้ประสานข้อแรกครับผู้ปีนไต่มองทางดิ่งในขณะที่ผู้ประสานมองทางราบผู้ปีนไต่จะมองว่าทุกอย่างคือการแข่งขันมีคนหนึ่งได้จะต้องมีคนหนึ่งเสียแต่ในขณะที่ผู้นำหรือผู้ประสานจะมองว่าทุกอย่างทุกความสำเร็จจะต้องเกิดขึ้นจากการร่วมมือกันคุณผู้ฟังกำลังเป็นใครครับบริบทที่2ผู้ปีนไต่แสวงหาอำนาจส่วนผู้ประสานแสวงหามิตรภาพผู้ปีนไต่ครับสนใจเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของอำนาจเรื่องของบารมีของตัวเองหรือชี้ผลประโยชน์มาที่ตัวเองในขณะที่ผู้ประสานครับเน้นในเรื่องของมิตรภาพจะไปในนามของผู้ให้ก่อนเสมอครับท่านกำลังเป็นใครครับผมชอบส่วนที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับการปีนไต่สูงไม่ใช่เรื่องที่ผิดการยืนอยู่บนที่ราบเพราะมันก็ไม่อาจสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าได้โดยธรรมชาติแล้วผู้นำเกิดมาเพื่อปีนไต่ครับพูดได้ง่ายๆก็คือหากเราต้องการอำนาจต้องการความสำเร็จที่มันมากขึ้นมันคือเรื่องปกติผู้นำก้าวร้าวรุกคืบผู้นำเป็นมนุษย์ริเริ่มสร้างสรรค์ผู้นำมองเห็นโอกาสใหม่ๆก่อนผู้อื่นเสมอผู้นำส่วนใหญ่อาจจะชื่นชอบการแข่งขันด้วยซ้ำการปีนไต่สูงอาจจะอยู่ในสายเลือดของพวกเขาคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าผู้นำสมควรที่จะปีนไต่สูงหรือไม่คำถามจะอยู่ที่ว่าจะปีนไต่สูงขึ้นอย่างไรครับเพราะการปีนไต่ขึ้นสู่ปลายยอดโดยไม่ต่อเชื่อมกับผู้คนมันไม่ต่างจากการนำทางผู้คนโดยไม่มีผู้ตามหรือถ้ามีก็เป็นผู้ตามที่รอจะทรยศเราอาจจะไม่ได้รับความยินยอมจากใครเลยเลวร้ายที่สุดเราจะถูกลดทอนศักยภาพของผู้นำมันทำให้การดำรงตำแหน่งผู้นำของเรามันสั้นดังนั้นจงมองหาโอกาสที่จะสร้างความร่วมมือจงเป็นผู้ประสานจงปีนไต่ด้วยวิธีการประสานนั่นเองประโยคนี้ผมเชื่อว่าขยายความข้อนี้ได้ดีอย่างยิ่งครับแสวงหาการปีนไต่ยกระดับความสำเร็จ
โดยการที่สร้างความร่วมมือหรือประสานมิตรภาพกับผู้อื่นและความเป็นผู้นำนั้นจะทำให้ท่านไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตครับย้ำอีกรอบนะครับหากท่านยกระดับความเป็นผู้นำได้เพดานความสำเร็จจะมีไม่จำกัดเลยเพราะความสำเร็จนั้นไม่ได้พึ่งแค่ตัวเราเพียงคนเดียวแล้วครับแต่พึ่งคนที่กล้ามาร่วมมือกับเราเชื่อใจเราจากภาวะผู้นำของเรานั่นเองและนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Leadership Go นะครับเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณผู้ฟังได้บทเรียนเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ยกระดับความเป็นผู้นำของตัวเองและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งเข้มข้นกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน Premium Content ครับหากทุกท่านอยากเรียนรู้จิตวิทยา Human Nature หรือแม้แต่ The Golden Path ซึ่งรวบรวมศาสตร์แห่งความสำเร็จที่เราเจาะลึกบทเรียนนี้เป็นอีก Masterpiece หนึ่งที่อยากให้ท่านเอาไปใช้ในการยกระดับ Mindsetและยกระดับความสำเร็จของตัวเองสิ่งที่ท่านซื้อไปไม่ใช่แค่คอนเทนต์ครับท่านซื้อความสำเร็จให้ตัวเองและอะไรจะคุ้มไปกว่านี้ถูกต้องไหมครับหากคุณผู้ฟังอยากเข้าถึง Premium Content ครับสามารถกดปุ่มจอ YouTube Membership หรือถ้าชอบดูในเว็บไซต์ครับเพราะว่าเรามีสรุปอีบุ๊กให้ด้วยทุกท่านสามารถดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ